ก่อนเจ็บต้องรอเมื่อนี้ไม่มีวันลับทุกถนนสว่างสวยทำกลางแสงสีสดใสยิ่งอ่อนโยนแต่สดใสฟ้าสีครามเปลี่ยนแบบแสงนีออนจงบอกของใจโยนตามไปกับทุกถนนสถานีต่อไปสยามเซ็นเตอร์หากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศสยามเซ็นเตอร์เชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Siam Center Step into the vibrant streets where colors, flavors and culture unfold. Take a walk through Bangkok Siam Center.ถ
สถานีต่อไป สยามพารากอน อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station, Siam Paragon. Don't forget to like and subscribe, and we'll see you in the next video.